สวัสดีค่ะมาชวนทำสูตรเค้กง่ายๆกับ Easy Food บายชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กโบราณค่ะเค้กยอดฮิตที่คนรักเบเกอรี่จะต้องไม่พลาดเลยนะคะเค้กโบราณสูตรนี้จะทำทานเองหรือทำเป็นของขวัญของฝากหรือจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ค่ะอัตราส่วนและปริมาณส่วนผสมกดดูได้ตามที่ลูกศรชี้เลยนะคะก่อนจะไปดูวิธีทำอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะเริ่มจากการเปิดเตาวอร์มไฟก่อนค่ะจะตั้งอุณหภูมิไว้ที่185องศานะคะแต่อบจริง180องศาค่ะจากนั้นเรามาร่อนแป้งไว้ก่อนค่ะใช้เป็นแป้งเค้กนะคะแล้วก็ผงฟูค่ะร่อนแป้งเค้กและผงฟูรวมกันจากนั้นพักไว้ก่อนค่ะจะร่อนแค่ครั้งเดียวนะคะต่อไปเราก็จะเริ่มตีส่วนผสมค่ะก็จะมีน้ำตาลทรายเกลือนมสดไข่ไก่และเอสพีนะคะไข่ไก่จะใช้เป็นไข่ไก่เบอร์2นะคะจำนวน4ฟองตอกไข่ใส่ถ้วยทีละ1ฟองแล้วก็นำไปใส่โถรวมกันค่ะแนะนำให้ตอกใส่ทีละ1ฟองนะคะเพื่อว่าถ้าพบว่าไข่เสียจะได้ไม่เสียไปทั้งหมดค่ะSP ให้เราป้ายไปที่หัวตะกร้อค่ะจากนั้นคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนที่จะตีค่ะเมื่อส่วนผสมเข้ากันดีก็นำไปตีได้เลยค่ะเปิดสปีดความเร็วสูงสุดนะคะตีส่วนผสมให้เข้ากันจนส่วนผสมมีลักษณะข้นและมีสีขาวหรือสีครีมอ่อนค่ะจะใช้เวลาอยู่ที่6นาทีนะคะเพื่อนๆอาจจะใช้เวลาไม่เท่ากันนะคะแล้วแต่เครื่องที่ใช้ด้วยค่ะพอได้ส่วนผสมลักษณะนี้แล้วก็ใช้ได้แล้วค่ะต่อไปค่ะให้เรานำแป้งที่เราร่อนไว้ใส่ลงไปค่ะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนตีนะคะเพื่อป้องกันแป้งฟุ้งกระจายค่ะจากนั้นเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากัน1นาทีค่ะพอครบ1นาทีให้เราใช้ไม้พายปาดส่วนผสมให้เข้ากันค่ะจะเห็นว่ามีแป้งเกาะอยู่ด้านข้างก็ให้เราปาดให้เข้ากันค่ะจากนั้นค่ะก็ให้เราเปิดสปีดความเร็วปานกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันอีก2นาทีค่ะส่วนผสมก็จะมีความเนียนขึ้นค่ะจากนั้นค่ะให้นำส่วนผสมส่วนหนึ่งมาผสมกับน้ำมันจะใช้เป็นน้ำมันรำข้าวนะคะเพื่อนๆจะใช้น้ำมันอย่างอื่นก็ได้ค่ะยกเว้นน้ำมันปาล์มไม่แนะนำให้ใช้นะคะจากนั้นนำส่วนผสมที่ได้เทกลับไปในชามส่วนผสมเดิมค่ะแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะใส่กลิ่นวานิลลาเพื่อเพิ่มความหอมลงไปค่ะจากนั้นก็คนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันค่ะพอคนเข้ากันดีแล้วก็ให้นำไปเทใส่ถ้วยได้เลยค่ะสูตรนี้ได้ทั้งหมด16ถ้วยนะคะจะใช้เป็นถ้วยเบอร์3217ค่ะแต่ละถ้วยก็จะใส่ในปริมาณเกือบเต็มนะคะก่อนที่จะนำเข้าอบก็ให้เราเคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศค่ะจากนั้นก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ180องศานะคะใช้เป็นไฟบนล่างค่ะอบ15นาทีนะคะจะวางไว้ชั้นล่างของเตาอบค่ะพอครบ15นาทีให้เราเบาไฟลงมาเหลือ160องศาค่ะโดยการแง้มประตูเตาอบเล็กน้อยนะคะแล้วก็นับ1ถึง15ค่ะจากนั้นก็ปิดเตาอบไว้เหมือนเดิมอบต่ออีก3นาทีค่ะหลังจากนำเค้กออกมาจากเตาอบแล้วให้เราเคาะเบาๆ 2-3 ครั้งค่ะแล้วก็นำคัพเค้กออกจากพิมพ์คว่ำไว้ให้เย็นค่ะต่อไปเราจะมาทำแยมส้มค่ะจะใช้เป็นฟิลลิ่งรสส้มนะคะผสมกับน้ำส้มเข้มข้นค่ะค่อยๆทยอยใส่น้ำร้อนลงไปทีละน้อยและคนส่วนผสมให้เข้ากันดีจนกระทั่งส่วนผสมมีลักษณะที่ไม่ข้นเกินไปและไม่เหลวจนเกินไปค่ะพอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็จะนำไปกรองค่ะเพื่อให้ได้แยมส้มที่ใสค่ะเสร็จแล้วก็นำไปตกแต่งคัพเค้กของเราได้เลยค่ะคัพเค้กที่เราอบไว้นะคะจะมีความนุ่มหอมค่ะแล้วก็หน้าไม่ยุบด้วยนะคะหน้าไม่ยุบแล้วก็ไม่แฉะค่ะคัพเค้กที่เราพักไว้จนเย็นแล้วนะคะให้นำลงไปจุ่มในแยมส้มค่ะหรือใครจะตักปาดก็ได้ค่ะสามารถใช้สปาตูล่าช่วยได้นะคะถ้าเขาไม่เรียบค่ะตกแต่งคัพเค้กด้วยแยมส้มทุกถ้วยนะคะเสร็จแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ เ
พื่อความสวยงามเดี๋ยวเราจะตกแต่งคัพเค้กด้วยบัตเตอร์ครีมนะคะวันนี้จะตกแต่งเป็นธีมดอกไม้ค่ะวันนี้ใช้เป็นหัวบีบเบอร์102นะคะตกแต่งเป็นรูปดอกไม้เล็กๆบนคัพเค้กค่ะบีบไม่ยากนะคะเพื่อนๆสามารถดูแล้วก็ทำตามได้เลยค่ะบัตเตอร์ครีมที่ใช้วันนี้นะคะเป็นสูตรบัตเตอร์ครีมไข่ขาวค่ะเป็นบัตเตอร์ครีมที่ไม่ใส่เนยขาวค่ะสามารถอยู่ในอุณหภูมิห้องได้นานถึง48ชั่วโมงนะคะบัตเตอร์ครีมที่สามารถอยู่ในอุณหภูมิห้องได้นานก็มีหลายสูตรเลยนะคะแจ็คแปะลิงก์ไว้ในรายละเอียดและคำอธิบายใต้คลิปให้แล้วนะคะเกสรสีเขียวตรงกลางจะใช้เป็นหัวบีบเบอร์224นะคะต่อไปบีบด้วยหัวบีบเบอร์ 1M ค่ะจากนั้นใช้หัวบีบเบอร์68เป็นรูปใบไม้เล็กๆด้านข้างค่ะถ้าใครไม่ชอบครีมแบบบัตเตอร์ครีมก็สามารถเลือกใช้เป็นแบบวิปปิ้งครีมก็ได้ค่ะแต่แนะนำให้เป็นแบบ non dairy นะคะจะบีบออกมาได้สวยกว่าแบบ dairy ค่ะเสร็จแล้วนะคะสำหรับคัพเค้กส้มโบราณของเราทำง่ายๆไม่ยากเลยนะคะมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะเค้กโบราณสูตรนี้นะคะจะมีความนุ่มหอมในส่วนของแยมก็จะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวอร่อยเข้ากันมากเลยค่ะเค้กส้มสูตรนี้จะทำทานเองหรือจะนำเป็นของขวัญของฝากหรือจะทำเป็นอาชีพเพื่อสร้างรายได้ก็สามารถทำได้ค่ะสูตรเค้กง่ายๆทำได้ที่บ้านนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมไปลองทำกันดูนะคะได้ผลยังไงก็มาคอมเมนต์คุยกันค่ะหากคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปครั้งต่อไปด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนแล้วนะคะพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ